ภายในสวนของเรานะคะเราจะเน้นเป็นพันธุ์ของมะพร้าวน้ำหอมหมูสีค่ะให้รสชาติที่หวานหอมและก็เนื้อนุ่มค่ะมีทั้งกาแฟมะพร้าวชาเขียวมะพร้าววุ้นมะพร้าวและก็ขนมต่างๆค่ะก่อนหน้านี้ก็คือเรียนแล้วก็จบกลับมาทำเลยค่ะส้มเรียนจบจากสำนักวิชาทรัพยากรการเกษตรของที่จุฬาค่ะตอนนี้จบมาได้2 ปีแล้วค่ะแล้วก็มาทำที่สวนมะพร้าวน้ำหอมโคโค่คาวบอยค่ะสวัสดีค่ะชื่อส้มค่ะนางสาวยอดหญิงพรชัยสิทธิ์ค่ะอายุ25 ปีค่ะตอนนี้ทำสวนมะพร้าวน้ำหอมอยู่8 ริ้วค่ะก็คือส้มเนี่ยโตมากับสวนมะพร้าวน้ำหอมกว่า20 กว่าปีและเราเห็นทุกอย่างตั้งแต่กระบวนการผลิตตั้งแต่ต้นและก็เราชอบเกี่ยวกับเรื่องของธรรมชาติเรื่องกับต้นไม้เราก็เลยมีความคิดที่แบบว่าเราอยากจะเหมือนเป็นการต่อยอดนะคะว่าเราจะทำสวนมะพร้าวเนี่ยให้มันเกิดมูลค่ายังไงนอกจากการขายผลผลิตสดภายในสวนของเรานะคะเราจะเน้นเป็นพันธุ์ของมะพร้าวน้ำหอมหมูสีค่ะสายพันธุ์นี้นะคะที่เป็นการคัดของที่สวนเนี่ยก็คือจะมีเฉพาะถิ่นนี้และก็บางที่อาจจะมีความแตกต่างกันไปค่ะเป็นพันธุ์ที่มีลักษณะเด่นด้วยกันก็คือข้อที่1ให้รสชาติที่หวานหอมและก็เนื้อนุ่มค่ะข้อที่2ก็คือจะเป็นเรื่องของลักษณะพันธุ์ที่มีความเป็นต้นเตี้ยยังไม่สูงมากค่ะและในการที่ปลูกเนี่ยก็คือประมาณ2 ปีครึ่งเนี่ยเริ่มเห็นจันทร์และก็3 ปีสามารถเก็บผลผลิตได้ค่ะทั้งนี้ขึ้นอยู่กับการดูแลด้วยค่ะพื้นที่ของที่นี่นะคะมีทั้งหมดประมาณ60 ไร่ค่ะที่สวนเรานะคะก็คือเราเน้นเรื่องของการผลิตและก็การแปรรูปมะพร้าวเพื่อในการจำหน่ายเรามีการเปิดหน้าร้านเป็นฟาร์มช็อปค่ะและก็คอฟฟี่ช็อปที่เราใช้ในการทำแปรรูปเกี่ยวกับมะพร้าวมีทั้งกาแฟมะพร้าวชาเขียวมะพร้าววุ้นมะพร้าวและก็ขนมต่างๆค่ะโดยในที่นี้นะคะก็คือเราจะเน้นหลักของใช้วัตถุดิบภายในสวนเราที่มีความปลอดภัยและก็สะอาดค่ะเราคือใส่วัตถุดิบแบบเต็มที่ทำให้ลูกค้าเนี่ยได้สัมผัสถึงเนื้อมะพร้าวเน้นๆน้ำมะพร้าวเน้นๆค่ะและในสวนของเรานะคะก็คือจะมีการเหมือนส่งต่อหรือมอบเป็นกิจกรรมแบบเวิร์กช็อปค่ะที่ให้นักท่องเที่ยวเนี่ยเข้ามาทำกิจกรรมโดยเป็นแบบนัดจองล่วงหน้าจะมีกิจกรรมการทำไอศครีมการทำขนมต่างๆที่ได้จากมะพร้าวค่ะแล้วก็การเรียนรู้สวนมะพร้าวค่ะโคโค่คาวบอยนะคะก็คือเกิดจากการที่เราเอา2 คำมารวมกันค่ะโคโค่ก็คือแสดงถึงโคโค่นัทนี่แหละค่ะแล้วก็คำว่าคาวบอยเนี่ยก็คือเหมือนเราอาศัยการแต่งตัวสไตล์ของคุณพ่อค่ะที่เหมือนตั้งแต่เดิมเนี่ยเขาจะชอบแต่งตัวคาวบอยไปขายของตามตลาดนัดอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เลยเอาแบรนด์ตรงนั้นนะคะมาตั้งเป็นชื่อแบรนด์เพื่อเป็นภาพในการจดจำว่ามะพร้าวของผู้ชายคนที่แต่งตัวคาวบอยค่ะการตลาดของที่นี่นะคะก็คือช่องทางแรกนะคะก็เป็นการจำหน่ายพ่อค้าค่ะเป็นเหมือนผลผลิตสดที่แบบยกทลายช่องทางที่2คือการจำหน่ายหน้าร้านค่ะที่เรามีการแปรรูปสินค้าต่างๆและช่องทางที่3ค่ะก็คือเป็นเรื่องของการตลาดออนไลน์ค่ะที่เรามีหน้าแฟนเพจ Facebook ค่ะแล้วก็ตามช่องทางต่างๆตรงนี้ก็คือสามารถรับเป็นจัดส่งทางเคอรี่จัดส่งได้ทั่วประเทศค่ะในช่วงแรกๆนะคะที่เรากลับมาเนี่ยมันก็จะมีเสียงที่แบบว่าจะทำไหวหรอจะทำได้หรอมันเหนื่อยนะจะไปได้สักกี่น้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วด้วยความเป็นเด็กเนี่ยทำให้เราขับเคลื่อนแต่ละอย่างเนี่ยค่อนข้างลำบากเพราะว่าความน่าเชื่อถือเนี่ยจะค่อนข้างน้อยด้วยความเป็นเด็กค่ะแต่เราก็พยายามพิสูจน์แล้วก็ทำออกมาให้ได้ค่ะตรงนี้ก็คือเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้คนนะคะยอมรับเราได้เพิ่มขึ้นสิ่งที่เราสัมผัสได้ของความสุขเนี่ยก็คือเราได้อยู่กับธรรมชาติได้อยู่กับครอบครัวค่ะมันทำให้เราเนี่ยไม่ต้องหาอะไรมาเติมแต่งมากมายด้วยเราอยู่กับสวนเราอยู่กับสิ่งที่เรารักมาตั้งแต่ต้นทำให้
ไม่ว่าเราจะเหนื่อยหรือจะหนักแค่ไหนค่ะมันก็คือเราได้ครอบครัวเราได้แล้วเราได้อยู่กับครอบครัวพร้อมหน้าเราไม่ต้องรอวัยเกษียณที่เราจะได้กลับมาค่ะไม่ว่าวันนี้เราจะเหนื่อยหนักแค่ไหนแต่สิ่งที่ได้ก็คือตัวเราเองอะค่ะถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ